따르라는 제목으로 말씀을 나누겠습니다. ค่ะจะแบ่งปันในหัวข้อนี้นะคะคือจงตามเรามา 여러분 우리가 믿는다는 수준이 ระดับของความเชื่อนะคะของพวกเรา 어느 정도일까요? เราคิดว่าระดับความเชื่อของเราอยู่ในระดับไหน 우리가 노아의 가정을 통해서 보면은요. ถ้าเราดูเรื่องนี้นะคะผ่านทางครอบครัวของโนอาห์ 노아의 가정을 구원한 것은 방주죠. นั้นสิ่งที่ให้ความรอดแก่ครอบครัวของโนอาห์ก็คือเรือ 방주를 통해서 구원받은 거예요. พวกเขาได้รับความรอดผ่านทางเรือ 곧 그리스도죠. นั่นก็คือพระคริสต์นั่นเอง 근데 이 노아의 가정이 방주를 만든다는 것은 แต่การที่ครอบครัวของโนอาห์สร้างเรือนั้น 세상적으로 봤을 땐 미치는 거예요. ทางโลกค่ะมองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องบ้า 근데 결과는 어떻게 됐죠? แต่ถ้าเราดูที่ผลลัพธ์ค่ะผลลัพธ์เป็นยังไง 결과는 새 인류의 시작이 된 거예요. ผลลัพธ์ค่ะพวกเขากลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติใหม่ 그럼 우리가 아브라함의 가정을 보면요. แล้วถ้าเราดูในครอบครัวนะคะของอับราฮัม 아브라함 가정이 실제적으로 하나님으로부터 인정받은 것은 이삭을 드리면서부터예요. จุดเริ่มต้นที่แท้จริงนะคะที่เขาถูกยอมรับจากพระเจ้าก็คือตอนที่เขาถวายอิสอัคให้กับพระเจ้า 근데 이삭을 하나님 앞에 드린다는 것은 แต่การที่เขาถวายอิสอัคให้กับพระเจ้า 우리가 생각하기엔 이성적이지 않은 거예요. 비이성적이에요. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ปกตินะคะคือเกินความเข้าใจของมนุษย์นั่นเอง 근데 결과는 어떻게 됐죠? แต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร 믿음의 조상상이 됐어요. เขากลับกลายเป็นบิดาแห่งความเชื่อหรือบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ 우리가 พวกเรา 요셉의 가정을 보면요. ถ้าเราดูครอบครัวของโยเซฟ 요셉의 가정이 ครอบครัวของโยเซฟ 이 요셉은 야곱의 아들 요셉이 아니에요. ไม่ใช่โยเซฟที่เป็นลูกชายของยาโคบนะคะคนละคนกัน 마리아의 남편 요셉이에요. แต่เป็นโยเซฟที่เป็นสามีของนางมารีนะคะ 이 요셉의 가정에 ครอบครัวของโยเซฟ 예수님의 탄생을 통해서 ผ่านทางการบังเกิดของพระเยซูคริสต์ 누구보다도 구원의 실제를 알았어요. พวกเขาเหล่านี้ถือเป็นคนที่รับรู้เกี่ยวกับความรอดค่ะอย่างแท้จริงมากยิ่งกว่าใคร 근데 이 예수님이 탄생하는 데 있어서 요셉과 마리아의 순종은 งั้นการเชื่อฟังของโยเซฟและมารีผ่านทางการประสูติของพระเยซู 우리 인간적으로 봤을 때는 ในมุมมองของมนุษย์เรา 불가능한 순종이에요. ถือเป็นการเชื่อฟังที่เป็นไปไม่ได้ 우리가 결과를 아니까 그렇지. เราอาจจะรู้ผลลัพธ์แล้วเราถึงเข้าใจ 아니, 자기 아내가 자기가 모르는데 애를 가졌는데 그걸 이해할 수 있는 사람이 몇 명이나 되냐고요. คิดว่าจะมีสักกี่คนคะที่เข้าใจว่าภรรยาของตัวเองเนี่ยยังไม่ได้หลับนอนกับตัวเองแต่กลับตั้งท้องแล้วก็มีลูกจะมีสักกี่คนที่เข้าใจเรื่องนี้ 또 마리아 자신은 แล้วตัวมารีเองล่ะ 이건 인간적으로는 불가능한 거예요. เรื่องนี้ค่ะด้วยความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ 근데 결과적으로는 어떻게 되느냐? แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง 육신의 부모 그리스도의 육신의 부모가 된 사람이 요셉과 마리아예요. โยเซฟกับมารีค่ะเขาได้กลายเป็นพ่อกับแม่ทางด้านเนื้อหนังของพระเยซูคริสต์ 예를 들어서 얘기를 한 건데 อันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ยกมา 이 세 가정이 전부 3 ครอบครัวนี้ทั้งหมด 성경에서 대표적인 사람들인데 เป็นคนที่เห็นได้หลักๆในพระคัมภีร์ 육신적으로 보면 미친 거 아니면 비이성적 아니면 불가능한 거예요. ดูฝ่ายเนื้อหนังอาจจะเป็นคนบ้าทำเรื่องบ้าๆทำเรื่องที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ 그럼 이 미친 거, 비이성적인 거, 불가능한 걸 이 사람들이 그러면 모든 사람들이 비이성적이고 미친 거고 불가능하다는데 이 사람들은 그럼 능력이 뛰어나서 믿음이 뛰어나서 했느냐? แล้วที่พวกเขาสามารถทำเรื่องราวเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บ้าเรื่องที่เกินความเข้าใจของมนุษย์หรือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ถามว่าเขามีความสามารถหรือมีกำลังอะไรมากยิ่งกว่าคนอื่นหรือเปล่าเขาถึงทำเรื่องเหล่านี้ได้ 아니요, 하나님이 노아에게 은혜를 주셨어요. ไม่ใช่เลยพระเจ้าแค่ให้พระคุณกับเขาพระเจ้าให้พระคุณกับโนอาห์ 아브라함은요? อับราฮัมล่ะ 노아도 마찬가지지만 실패했을 때 하나님이 아브라함을 불렀어요. โนอาห์ตอนที่เขาล้มเหลวค่ะพระเจ้าเรียกเขาในตอนนั้น 그리고 아브라함은 แล้วอับราฮัม 우리가 알다시피 하나님의 말씀에 불신앙이고 불순종했어요. เหมือนกับที่เรารู้กันดีนะคะว่าในตอนแรกๆเขาก็ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ไม่เชื่อพระเจ้า 더군다나
부인을 다른 사람한테 팔려고까지 했어요. ถึงขั้นที่จะขายภรรยาของตัวเองเนี่ยไปให้กับคนอื่น 그렇게 야비한 행동을 했을 때에는 แล้วตอนที่เขาทำอยู่ในการกระทำแบบนั้น 하나님이 오히려 아브라함한테 뭐라는 게 아니라 그 아브라함의 부인 사라를 데려가려고 했던 바로 왕을 오히려 꾸중을 했어요. ในตอนที่เขาก็ทำแบบนั้นพระเจ้ากลับไม่ได้ลงโทษเขาแต่พระเจ้ากลับลงโทษฟาโรห์นั่นเองที่ทำในสิ่งนั้น 그리고 롯과의 갈등을 하고 แล้วก็มีความขัดแย้งกับโลด 그때서부터 แล้วหลังจากนั้น 믿음의 조상으로 준비된 불러진 것이 준비되기 시작해서 쓰임 받기 시작한 เขา 거지요. กลับถูกเตรียมนะคะเพื่อที่จะถูกใช้ให้เป็นบิดาแห่งความเชื่อและหลังจากนั้นแหละเขาก็คือถูกใช้ 이 사람들이 하나님 앞에 쓰임 받는 방법이 뭐냐? 이 믿음의 믿음. งั้นวิธีการที่พวกเขาเหล่านี้ถูกใช้คืออะไรคือเขามีความเชื่อค่ะคือความเชื่อ 근데 하나님이 이 믿음을 얻게끔 하기 위해서 기다려 주시고 เพื่อที่จะให้พวกเขามีความเชื่อพระเจ้ารอคอยพวกเขา 참으시고 อดทน 이들을 이해시켜서 이렇게 만드신 แล้ว 거예요. ก็เข้าใจพวกเขาค่ะพระเจ้าถึงสามารถสร้างพวกเขาให้เป็นแบบนี้ได้ 그러니까 지금도 마찬가지예요. ซึ่งตอน 우리도 นี้เองก็เหมือนกันกับพวกเราก็เหมือนกัน 하나님이 우리를 지금까지 기다려 주셨으니까 여기 앉아 있을 수 있는 ที่เรา 거예요. สามารถนั่งอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะพระเจ้าทรงรอคอยเรา 그러니까 우리가요. งั้นพวกเรา 우리의 믿음의 수준은 우리로부터 시작된 우리의 수준이면 그건 올바른 수준이 아니에요. ถ้าระดับของความเชื่อเราเนี่ยเริ่มต้นจากตัวเราระดับนั้นจะไม่มีทางที่จะเป็นความเชื่อที่ถูกต้องได้ 이 믿음은 전적으로 하나님으로부터 시작된 เพราะว่า 믿음이 돼야 ความ 돼요. เชื่อตรงนี้ค่ะต้องเป็นความเชื่อที่เริ่มต้นจากพระเจ้าแบบ 100% ต้องมาจากพระเจ้า 그러니까 감사할 수밖에 없는 거죠. แล้วเพราะแบบนี้เราถึงสามารถขอบพระคุณพระเจ้าได้ 감사한 게 아니라 감사할 수밖에 없는 거예요. ไม่ใช่แค่ขอบพระคุณแต่สามารถขอบพระคุณได้อย่างไม่มีทางอื่น 실패했던 나를 เราที่เคยล้มเหลว 소망이 없던 나를 เราที่ไม่เคยมีความหวังมาก่อน 하나님이 나를 하여금 그 실패에서 해방받게 해주시고 แต่พระเจ้ากลับนำเราออกมาจากความล้มเหลวตรงนั้น 소망을 갖게 하신 แล้วทรง 거니까요. ให้เรามีความหวัง 그래서 오늘 그 8장 17절에서부터 보니까 ถ้าเราดูเนื้อหานะคะในวันนี้ตั้งแต่ข้อที่ 첫째가 뭐예요? 17 ข้อแร 나를 ก 따르라. คืออะไรนะคะเนื้อหาข้อที่ 1 คือจงตามเรามา 여러분 세상 사람들은 세상을 따라가요. ผู้คนในโลกค่ะเขามักจะติดตามโลก 예수님이 자기를 따라오라는 말을 누구한테 한 겁니까? ตอนที่พระเยซูบอกว่าจงตามเรามา ในตอนนั้นพระเยซูตรัสกับใคร 세상을 따라가고 있는 사람들한테 한 얘기예요. พระเจ้าพระองค์กำลังพูดกับบรรดาผู้คนที่กำลังติดตามโลกอยู่ 세상 사람들은 세상을 따라간다니까요. แต่ว่าผู้คนในโลกค่ะกลับเลือกที่จะติดตามโลกต่อไป 이 특징이 뭐냐면 눈에 보이는 거죠. แล้วลักษณะของการติดตามโลกคืออะไรคือสิ่งที่ตามองเห็นได้ 근데 나를 따르라? แต่พระองค์บอกว่าจงตามเรามา 이 얘기는 คำพูดนี้ 나를 따라서 어떻게 하겠다는 거예요. ถ้าตามพระองค์ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง 예수님이 나를 따라오라 해서 그 따라온 사람들을 어떻게 하겠다는 거예요. พระองค์บอกว่าจงตามเรามา แล้วคนที่ติดตามพระองค์ไปนั้นพระองค์จะทำยังไงกับพวกเขา 예수님이 세상 속으로 들어오신 것처럼 자기를 따라오게 해서 세상 속으로 들어가게 하시겠다는 거예요. เหมือนกับที่พระองค์ทรงเสด็จมาในโลกค่ะบรรดาผู้คนที่ติดตามพระองค์มาพระองค์ก็จะทรงใช้เขาออกไปสู่โลก 세상 속으로 같이 가자는 คือ 거예요. เป็นการเข้าไปสู่โลกด้วยการพร้อมกับพระองค์ 세상은 눈에 보이는 거니까 따라가면 되는데 จริงๆสิ่งที่เป็นของโลกเนี่ยเพราะตามันมองเห็นอยู่แล้วเราก็แค่ตามสิ่งที่ตามองเห็น 세상 속은 눈에 안 보이는 거예요. แต่ว่าในสิ่งที่อยู่ในโลกนั้นคือสิ่งที่ตามองไม่เห็น 세상을 따라가는 사람이 있고 세상 속으로 들어가는 사람이 있다니까요. มันมีคนที่ตามโลกนะคะกับคนที่เข้าไปในโลกไม่เหมือนกัน 세상을 따라간다는 건 การที่ติดตามโลก 눈에 보이는 힘, ก็คือมองอำนาจที่ตามองเห็น 인기, 경제를 보고 따라가는 거예요. มองดูการเงินมองดูชื่อเสียงแล้วก็ติดตามสิ่งเหล่านั้นนั่นคือการตามโลก 세상 속으로 들어가는 건 뭐예요? แต่การเข้าไปในโลกเนี่ยหมายถึงอะไร 보이지 않지만 속에 가득 찬 거짓, 욕심, 우상 속으로 들어가는 거예요. ก็คือการเข้าไปสู่สิ่งที่ตามองไม่เห็นจะเป็นในเรื่องของรูปเคารพหรือว่าเป็นในเรื่องของความโลภเป็นในเรื่องของการโกหกการหลอกลวง 그래서 너는 나를 따르라예요. แล้วพระองค์ก็บอกว่าท่านทั้งหลายเนี่ยจงตามเรามา 여기서 누구냐? 너는 누구냐? ซึ่งท่านทั้ง
ทั้งหลายในที่นี่หมายถึงใคร 이 세상을 진짜 아는 사람이어야죠. คือคนที่รู้จักโลกนี้ค่ะโลกนี้จริง 세상을 본 사람이 따라가는 거예요. ๆ คนที่มองเห็นโลกแล้วค่ะ 세상이 뭔지 세상 눈에 보이는 게 뭐고 눈에 안 보이는 게 뭔지를 모르면 ถ้าเราไม่รู้จักโลกไม่รู้จักโลกที่ตามองเห็น ไม่รู้จักโลกที่ตามองไม่เห็น 눈에 보이는 예수님은 그리스도가 아니라 힘없는 사람인데요. ก็จะมองเห็นว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นเพียงแค่คนที่ไร้กำลังค่ะไม่ได้มองเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ 이때 하신 말씀이 뭔지 아세요? แล้วรู้หรือเปล่าว่าในตอนเนี้ยพระเยซูคริสต์ตรัสอะไร 여우도 굴이 있고 พระองค์บอกว่าแม้แต่สุนัขจิ้งจอกเนี่ย 공중의 새도 거처가 있다 ก็ 그랬어요. ยังมีโพรงนะคะนกในอากาศก็ยังมีรัง 여우가 굴이 있다는 얘기는 뭐냐면 สุนัขจิ้งจอกเนี่ยการที่มันมีโพรงเนี่ยหมายความว่ายังไง 힘이 있던 당시의 헤롯 대왕을 의미하는 거예요. หมายถึงกษัตริย์เฮโรดค่ะที่มีอำนาจในสมัยนั้นได้เล็งถึงเฮโรด 공중의 새는 แล้วนกที่อยู่ในอากาศ 일반적인 보통 사람들을 얘기하는 거예요. กำลังพูดถึงใครพูดถึงคนปกติทั่วไปค่ะประชากรทั่วไป 그러니까 여우도 굴이 있다. บอกว่าเนี่ยสุนัขจิ้งจอกยังมีโพรง 헤롯 대왕한테 엄청난 궁이 있는 거예요. 궁궐. หมายถึงว่ากษัตริย์เฮโรดมีพระราชวังที่ยิ่งใหญ่ 또 일반 사람들한테도 집이 있어요. หรือแม้แต่คนที่เป็นประชากรทั่วไปเนี่ยก็ยังคงมีบ้านของตัวเอง 근데 예수님인 당신이 가는 길에는 แต่สำหรับพระเยซูในทางที่พระองค์ทรงไป 반대로 얘기하면 뭐예요? 고난이 있다는 거예요. 고난. พูดง่ายๆคือมีการทนทุกข์รออยู่ 그걸 알고 따라오려는 거예요. แล้วพระ 따라오려면 องค์บอกว่าให้รู้เรื่องนี้ก่อนแล้วก็ค่อยติดตามพระองค์มา 그걸 두고 죽은 자를 장사를 맡기고 너는 따라오라. พระองค์บอกว่าจงตามเรามาเถิดแล้วปล่อยให้คนตายเนี่ยฝังคนตายของพวกเขาเองเถิด 여러분, 아니 따라가겠다는데 บอกว่าตาม 그러나 아버지가 부모가 죽었으니까 그 부모를 장사하고 가겠다는데 บอกว่าจะตามพระองค์ไปแต่ตอนเนี้ยอยู่ในพิธีการฝังศพพ่อของตัวเองก่อนก็เลยจะขอฝังศพก่อน 예수님께서 뭐라고 แต่ 말씀하십니까? พระเยซูตรัสว่ายังไง 죽은 자들이 그들의 죽은 자들을 장사하게 하고 พระองค์บอกว่าปล่อยให้คนตายฝังคนตายของพวกเขาเองเถิด 죽은 자들이 พวกคนตาย 그들의 죽은 자들을 장사하라는 거예요. คนตายฝังคนตายของ 이게 พวก 무슨 เขา 말입니까? มันหมายความว่ายังไง 어쨌든 장사하지 말고 따라오려는 거잖아요. พระองค์บอกแล้วว่าอย่าไปร่วมพิธีฝังศพนี้แต่ว่าให้ตามพระองค์ไปเลย 그럼 이거만큼 부모한테 불효하는 게 어디 있어요? ซึ่งอันนี้มันเป็นการอกตัญญูกับพ่อแม่มากๆถูกไหมคะ 예수님은 나쁜 นั่นก็แปลว่า 사람이잖아요. พระเยซูเนี่ยเป็นคนเลวเลย 아이고 돌아가시는 그 부모님도 장사하고 가겠다는데 กำลังบอกว่าจะตามพระองค์แหละแต่ก่อนที่จะตามเนี่ยขอทำพิธีฝังศพพ่อตัวเองก่อนแล้วจะติดตามพระองค์ไป 그 장사를 하지 말고 따라오려면 แต่พระองค์บอกว่าไม่ต้องแต่ว่าให้ตามเรามา 십계명이랑도 안 맞는 거예요. ถ้าพูดตรงๆก็คือมันไม่มีอะไรที่ตรงกับบัญญัติเลยบัญญัติ10 ประการเลย 십계명 중에 6계명이 부모를 공경하려는 건데 เพราะอะไรเพราะว่าในบัญญัติข้อที่6ค่ะก็คือบอกว่าให้เราเนี่ยให้เกียรติบิดามารดาของตัวเอง 부모를 공경하라는 얘기는 부모를 아주 높이 평가하고 비중 있게 무겁게 생각하려는 거예요. การที่บอกว่าให้เกียรติบิดามารดาเนี่ยหมายถึงว่าให้คุณค่าให้ความสูงค่าสูงส่งของพ่อแม่นั่นเอง 그럼 당연히 장사를 지내고 가야죠. แล้วแน่นอนว่าถ้าตามตรงนี้เนี่ยก็จะต้องทำพิธีฝังศพพ่อตัวเองก่อนแล้วถึงจะติดตามพระองค์ไป 그래서 여기에 대한 해석이 굉장히 많아요. ฉะนั้นในส่วนของการตีความในบทนี้นะคะค่อนข้างที่จะเยอะมาก 이걸 어떻게 해석해야 ๆ 되느냐? แต่ว่าเราจะต้องตีความออกมายังไง 영적인 해석만 하면 한 가지예요. ถ้าเราตีความทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะตีออกมาได้แค่หนึ่งอย่าง 죽은 자, คนตาย 죽은 자를 누가 장사하느냐? คนตายใครที่จะเป็นคนฝังคนตาย 여러분 우리가 믿는다고 하면 우리는 결코 죽은 자가 아니거든요. จริงๆพวกเราที่เป็นผู้เชื่อท้ายที่สุดแล้วเราไม่ใช่คนตายอีกต่อไป 우리는 죽은 게 아니라 잠자는 เรา 거예요. ไม่ใช่ตายค่ะแต่เราแค่หลับเท่านั้น 진짜 누가 죽은 자냐? แต่ใครคือคนตายที่แท้จริง 두 번째 사망을 통해서 지옥의 분몰에 빠진 사람이 죽은 자예요. คือคนที่ผ่านความตายครั้งที่สองแล้วตกลงไปอยู่ในบึงไฟนรกคนเหล่านั้นแหละคือคนตายที่แท้จริง 정확하게 얘기하면 그 사람들도 죽은 게 아니에요. 영원히 지옥에서 영원히 사는 거지. หรือถ้าพูดให้ชัดเจนนะคะพวกเขาก็ไม่ได้ตายเหมือนกันเขาแค่ต้องอยู่ในนรกอันเป็นนิรันดร์
근데 그 사람들의 소망이 뭐겠어요? 지옥에서 영원히 사는 사람들의 소망이 แล้วเราคิดว่าคนที่อยู่ในนรกเนี่ยเขาจะมีความหวังอะไรคะความหวังอันเป็นนิรันดร์ของเขา 내 존재 자체가 없어지기를 소망하는 เขา 거예요. มีความหวังว่าอยากให้ตัวเองไม่มีตัวตนอยู่เลย ก็คือหายออกไปเลยหายไปเลย 그 죽은 자들은 แล้วเราคนตาย 죽은 자들 같이 죽을 자들한테 맡기는 คน 거예요. ตายแล้วเนี่ยก็ปล่อยให้คนตายเขาฝังกันเอง 그러니까 이거는 제자들이 아니면 이해 못하는 말이에요. คำพูดนี้นะคะถ้าไม่ใช่สาวกเนี่ยจริงๆฟังไม่เข้าใจแน่นอน 그러니까 나를 따르는 사람들은 무리가 돼서는 절대 따라갈 수가 없어요. คนที่จะติดตามพระเยซูคริสต์นะคะคนที่พระเยซูคริสต์บอกให้ตามเรามา ถ้าเป็นเพียงแค่ฝูงชนนั้นตามพระองค์ไม่ได้ 왜냐하면 미친 게 되는 거고 비이성적인 게 되는 거고 불가능이 되는 거기 เพราะอะไร 때문에 เพราะว่าจะกลายเป็นคนที่ทำเรื่องบ้า จะกลายเป็นคนที่ทำเรื่องที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ จะทำเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ 그래서 여러분 우리 기독교의 수준은 이 땅에서 잘 살고 못 살고의 수준이 ฉะนั้น 아니라니까요. ในระดับของคริสเตียนนะคะมันไม่ใช่ระดับแค่ว่าเราจะมีชีวิตกินดีอยู่ดีในโลกใบนี้เท่านั้น 생명과 죽음에 대한 얘기고 แต่มันอยู่ในระดับของเรื่องของชีวิตของความตาย 결국은 영혼에 대한 수준의 แล้ว 얘기예요. มันคือเรื่องที่อยู่ในระดับของนิรันดร์นั่นเอง 영혼을 놓지 않고는 ถ้าไม่มีนิรันดร์ 이런 사실들은 이해할 수 없는 มัน 내용들이에요. คือเนื้อหาที่เราไม่มีทางที่จะเข้าใจได้เลย เนื้อหาเหล่านี้ 두 번째는 뭐죠? ต่อมาข้อที่สองคืออะไร 바람과 바다를 단단하게 하셨다. พระองค์ทรงห้ามนะคะลมและทะเล 바람과 바다를 단단하게 하신 거예요. ก็คือพระองค์ได้ทำให้คลื่นลมและทะเลนะคะสงบเงียบ 예수님이 배에 오르셨어요. พระเยซูคริสต์ได้บรรทมอยู่ในเรือ 배에 오르신다는 얘기 뭐예요? 배에 오르시니까 제자들이 따라갔지요. แล้วแน่นอนว่าพระองค์เนี่ยอยู่ในเรือแล้วเหล่าสาวกก็ติดตามพระองค์ไป 근데 바다에서 폭풍이 일어난 거예요. แต่อยู่ดีๆก็มีพายุใหญ่เกิดขึ้นในทะเล 근데 바다에서 폭풍이 일어났는데 พอพายุใหญ่เกิดขึ้น 예수님이 그 배 안에서 주무신 거예요. พระเยซูกับบรรทมอยู่ในเรือนั้น 그러니까 제자들이 놀래서 두려워해서 แล้วเหล่าสาวกเนี่ยก็กลัวค่ะก็ตกใจ 제자들이 두려워한 거죠. สาวกกลัวค่ะหวาดกลัว 그래서 어떻게 합니까? 예수님을 깨우는 거야. แล้วเขาทำยังไงเขาไปปลุกค่ะไปปลุกพระเยซู 그러면서 구원하소서 우리가 죽겠나이다. บอกว่าโอ้พระองค์องค์พระเป็นเจ้าขอโปรดช่วยเราเถิด เพราะว่าเรากำลังจะจมอยู่แล้ว 그러니까 예수께서 말씀하시는 거예요. พระเยซูคริสต์ก็เลยตรัสกับเขา 믿음이 적은 자들아 ว่าเจ้าคนศรัทธาน้อย 하고 바람과 바다를 꾸짖으니 바다가 잔잔해졌다 그랬어요. แล้วพระองค์ก็ทรงลุกขึ้นห้ามลมทะเลคลื่นลมก็สงบเงียบ 이제 예수님을 따라오라 해서 따라갔는데 พระเยซูบอกแล้วว่าจงตามเรามาเถิด พวกเขาก็ติดตามพระองค์ไป 폭풍이라는 문제가 생긴 거예요. แต่พอติดตามพระองค์ไปเนี่ยกับเผชิญกับปัญหาที่เรียกว่าพายุใหญ่ 그러니까 두려워할 수밖에 없지요. พวกเขาก็เลยหวาดกลัว 근데 두려워하는데 예수님은 주무시는 거예요. ในขณะที่ผู้คนกำลังหวาดกลัวพระเยซูคริสต์กับนอนบรรทมอยู่ 이 장면을 누가 봤지요? แล้วบทนี้ค่ะใครเห็น 많은 제자들이 봤지만 그 중에 베드로가 본 거예요. ก็คือมีสาวกมากมายนะคะแต่หนึ่งในนั้นก็คือเปโตร 여러분 베드로가 사도행전에 보니까 감옥에 갇혔을 때 ฉะนั้นถ้าเราดูชีวิตของเปโตรนะคะในพระธรรมกิจการเนี่ยเขาจะมีช่วงที่เขาถูกขังคุก 내일이면 이제 곧 배에서 그 감옥에서 죽어야 돼요. แล้วอีกวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็จะต้องถูกประหาร 그러니까 전날 แต่ก่อนวันที่เขาจะถูกประหาร 베드로가 자고 있었다니까요. เปโตรกับนอนหลับลง 내일 죽는 게 맞는데 오늘 잘 수 있는 사람 있어요? ฉะนั้นรู้แล้วว่าพรุ่งนี้ตัวเองจะต้องตาย จะมีใครที่นอนหลับบ้าง วันนี้จะมีใครนอนหลับได้ 베드로가 이 장면을 본 거예요. ซึ่งเปโตรค่ะเขาเห็นเรื่องนี้มาก่อนแล้วเขาอยู่ในบทนี้ 직접 체험한 แล้ว 거예요. เขามีประสบการณ์เองส่วนตัวแล้ว 그러면서 이 말씀하시는 예수님을 보고 말씀하시니까 바람과 바다가 잔잔해지는데 여기를 보고 사람들이 뭐라고 얘기하지요? แล้วพระเยซูคริสต์ก็ลุกขึ้นแล้วก็ตัดห้ามลมทะเล แล้วหลังจากนั้นผู้คนบอกว่ายังไง 이분이 누구시길래? พวกเขาก็อัศจรรย์ใจพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันแน่ 누구시죠? พระองค์เป็นใคร 예수님이죠. เป็นพระเยซู 그리스도죠. เป็นพระคริสต์ 이 땅에 바람과 바다를 잔잔하게 할 수 있는 사람은 누가 있어요? ในโลกใบนี้ค่ะมีใครบ้างที่จะสามารถห้ามลมเนี่ยและทะเลให้สงบเงียบได้
하나님밖에 없어요. มีเพียงแค่พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น 예수님이 바람과 바다를 잔잔하게 했다는 거는 뭐죠? การที่พระเยซูคริสต์สามารถสงบเนี่ยห้ามลมทะเลให้สงบลงได้เนี่ยคืออะไร 이분이 곧 하나님이 되는 거예요. คือการที่พระองค์ผู้นี้แหละพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 우리를 창조하신 하나님은 พระเจ้าที่ทรงสร้างเรา 못할 게 없는 분이지요. เป็นผู้ที่ไม่มีอะไรที่พระองค์ทำไม่ได้ 그 하나님이 이 땅에 แล้วพระเจ้าค่ะ 하나님의 아들로 오셨다는 พระ 거예요. องค์ได้เสด็จมาในโลกใบนี้ในฐานะพระบุตรของพระเจ้า 그러면서 세 번째로 뭐죠? แล้วข้อที่ 귀신 들린 자들 치유해요. 3 พระองค์ทรงรักษาคนที่ถูกผีสิง 귀신 들린 두 사람이라 그랬어요. ในตรงนี้นะคะบอกว่ามีคนถูกผีสิง2 คนนะคะ2 คน 근데 다른 복음서에는요. แต่ถ้าเราดูในพระกิตติคุณนะคะเล่มอื่น 한 사람으로 나와요. ๆจะบอกว่า1 คนค่ะจะออกมาเป็น1 คน 내용이 틀린 게 아니라 ไม่ใช่ว่าเนื้อหาผิด 잘못 기재한 게 아니라 ไม่ได้หมายถึงว่ามีการบันทึกแบบผิดนะคะหรือเข้าใจผิด 보는 상황에서 다른 거예요. แต่มันคือสถานการณ์นั่นเองสถานการณ์ที่มองตอนนั้น 근데 이 두 사람의 이 두 숫자 둘의 의미는 뭐냐면 ซึ่งความหมายของ2 คนนะคะความหมายของเลข 2 성경에서 숫자 둘에 여러 의미가 있는데 그 중에 하나가 뭐냐? 증인의 수요. เลข 증인의 2 수. ในพระคัมภีร์เนี่ยมีหลายความหมายนะคะแต่หนึ่งในความหมายนั้นที่สำคัญเลยก็คือคำว่าเป็นพยานนั่นเองเลข2เนี่ยหมายถึงพยาน 근데 결국은 이 두 사람이 치유를 받아요. แล้วท้ายที่สุดนะคะ2 คนนี้ได้รับการรักษาได้รับการเยียวยา 근데 이 귀신 들렸던 이 사람이 예수님을 보고 뭐라 그랬냐면 하나님의 아들이라 했어요. แล้วคนที่เห็นพระเยซูนะคะพวกเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าพระเยซูเนี่ยท่านผู้นี้เป็นบุตรของพระเจ้า 여러분 이 땅에서 예수님을 하나님의 아들로 진짜 믿는 사람이 누구냐? ในโลกใบนี้ค่ะใครที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าจริง 우리 믿는 사람들 중에서도 있겠지만 진짜 우리 사람들 못지않게 진짜 믿는 사람이 사단이에요. ๆงั้นจริงๆแล้วในบรรดาพวกเราอาจจะมีคนที่เชื่อค่ะว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่คนที่เชื่อจริงๆเนี่ยก็คือซาตานนั่นเองซาตานเชื่อ 귀신이에요. นี่คือผีค่ะผีพูดแบบนี้ 귀신은 진짜 예수 그리스도 이름도 두려워한다니까요. แม้แต่พระนามของพระเยซูคริสต์เองผีก็กลัวแล้ว 근데 중요한 것이 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 귀신과 사단이 원하는 것이 뭐냐면요. สิ่งที่ผีสิ่งที่ซาตานเนี่ยต้องการ 진실을 알잖아요. 하나님의 아들이로 오셨다는 คือ 것을. ผีเนี่ยมันรู้แล้วว่าเนี่ยผู้ที่มาหาเขาเนี่ยมาหาพวกมันเนี่ยก็คือพระบุตรของพระเจ้า 사단과 귀신이 어떻게 진실을 가짜로 만들 수 있는 능력 있어요? นั้นสำหรับพวกซาตานพวกผีเนี่ยมันมีกำลังไหมที่จะสามารถแบบทำของปลอม 진짜를 가짜로 เอาของจริงเนี่ยไปเป็นของปลอม 속일 수는 있어도 만들 수는 없어요. ก็คือมันอาจจะล่อลวงได้ว่าเอาของจริงเนี่ยคือของปลอมนะแต่มันไม่สามารถที่จะเอาของจริงไปเป็นของปลอมได้ 근데 이 귀신과 사단이 원하는 게 뭐냐? แต่สิ่งที่ซาตานและผีเนี่ยสิ่งที่มันต้องการคืออะไร 예수님이 하나님의 아들 곧 하나님이라는 거는 오케이. พระบุตรของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ถ้าเป็นพระเจ้าเนี่ยโอเค 완전한 하나님이라는 사실은 믿는다 이거예요. ก็คือมันเชื่อความจริงว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้ามันเชื่อจริง 근데 완전한 인간이기를 거부하는 ๆ 거예요. แต่มันปฏิเสธตรงนี้ค่ะคือปฏิเสธว่าพระองค์ทรงเป็นมนุษย์ 100% 왜냐? ทำไม 하나님의 목표는 뭐냐? เพราะเป้าหมายของพระเจ้าคืออะไร 완전한 하나님이신 그리스도가 이 땅에 완전한 인간으로 오셔서 우리를 구원하시는 거예요. ก็คือพระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สมบูรณ์แบบเป็นพระเจ้า 100% และเสด็จลงมาในโลกมนุษย์นี้เพื่อเป็นมนุษย์ 100% นั่นเอง 그래서 완전한 인간이 아니시기를 원하는 거예요. และมันถึงปรารถนาให้พระองค์เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ 100% 그래서 사단이 예수님을 시험할 때 첫 시험이 뭐예요? งั้นในตอนที่ซาตานทำการทดลองพระเยซูการทดลองแรกของมันที่ทำกับพระเยซูคืออะไร 돌을 떡으로 만들라 그랬잖아요. คือบอกให้พระองค์เปลี่ยนก้อนหินให้เป็นขนมปัง 여러분 인간 중에 돌을 떡으로 만들 수 있는 사람이 있어요? ในโลกใบนี้มีใครบ้างคะในมนุษย์เนี่ยที่สามารถเปลี่ยนก้อนหินให้เป็นขนมปังได้ 없어요. ไม่มี 예수님은 하나님이기 때문에 할 수 있었는데 จริงๆพระเยซูเป็นพระเจ้าอยู่แล้วฉะนั้นพระองค์ทำได้สามารถทำได้ 이 땅에 완전한 인간으로 오셨기 때문에 แต่เนื่องจากพระองค์เสด็จมาในโลกใบนี้ในฐานะมนุษย์ 100% 사단으로부터 시험받고 멸시받으면서까지 안 만드신 거예요. ถึงแม้พระองค์จะถูกทดลองจากซาตานถูกมันเหยียดหยามดูถูกแค่ไหนพระองค์ก็ไม่ยอมเปลี่ยนก้อนหินให้เป็นขนมปัง
근데 우리 대부분의 사람들은 แต่พวกเราเนี่ยคนส่วนใหญ่ 예수님을 완전한 하나님 쪽으로 전능하신 것만 바라본다니까요. มักจะมองพระเยซูแค่ด้านเดียวที่ว่าพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ 그러니까 대부분의 사람들은 예수 그리스도를 능력의 하나님으로만 믿고 그 능력만 얻으려고 하는 거야. ผู้คนมากมายก็เลยเชื่อว่าพระเยซูเป็นผู้ที่ทรงมหิทธิฤทธิ์แล้วก็อยากจะได้มหิทธิฤทธิ์นั้นของพระองค์แค่นั้น 예수님은 하나님이기 때문에 전능하시고 능력 있는 분이 맞지만 แน่นอนพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นผู้ที่มีฤทธานุภาพ 진짜 핵심은 แต่ใจความที่สำคัญจริง 우리 연약한 인간, 우리 죄인을 구원하기 위해서 연약한 죄는 없지만 연약한 인간으로 오신 거라니까요. ๆพระองค์อาจจะไม่ใช่คนบาปแต่เพื่อคนบาปอย่างเราที่อ่อนแอพระองค์ทรงเสด็จมาเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ 사단이 원했던 건 그걸 포기하시기를 원했던 นั้นสิ่ง 거예요. ที่ซาตานต้องการก็คือต้องการให้พระองค์ยอมแพ้ในเรื่องนี้ไปซะ 그래서 이 하나님의 아들이 나와 무슨 관계 있느냐? แล้วพระบุตรของพระเจ้านี้เนี่ยพระองค์ทรงมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรา 그 하나님의 아들 되시는 그 하나님이 인간이기를 포기하시기를 원하는 ก็คือมัน 거예요. ต้องการให้พระองค์เนี่ยยอมแพ้ต่อความเป็นมนุษย์นั่นเองพระองค์ผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าเนี่ยที่เป็นพระเจ้ามันต้องการให้ยอมแพ้ในเรื่องนี้ไปซะ 그 귀신 들린 자들이 진짜 그들에게 들렸던 그 귀신들이 돼지떼로 들어갔죠. แล้วผีคนที่ถูกผีสิงนะคะผีเหล่านี้เนี่ยก็ไปอยู่ในสุกร 그리고 바다로 가서 죽었죠. แล้วมันก็หนีนะคะวิ่งหนีลงไปตายในทะเล 돼지는 สุกรหรือหมูนะคะ 성경에서는 부정한 동물이에요. คือเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินในพระคัมภีร์ 그래서 유대인들은 아주 싫어해요. แล้วเป็นสิ่งที่คนยิวเกลียดชังมาก 근데 반대로 ๆแต่กลับกัน 로마인들은 아주 좋아해요. คนโรมนะคะคนฝั่งโรมเนี่ยจะชอบมาก 왜냐? ทำไม 로마인들이 잔치를 벌이거나 제사를 드릴 때 쓰는 동물 중에 하나가 돼지. เพราะว่าหนึ่งในสัตว์ที่คนโรมใช้ในการถวายบูชารูปเคารพหรือว่าจัดงานพิธีเฉลิมฉลองต่างๆ ก็คือหมู 그 돼지가 없으면 잔치하기도 힘들고 ถ้าไม่มีหมูเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะจัดพิธีต่างๆ ได้ก็จะลำบาก 제사 드리기도 힘드니까요. หรือแม้แต่ถวายเครื่องบูชาก็จะลำบากด้วยเช่นเดียวกัน 로마 신전에서 우상 섬길 때 가장 필요한 게 돼지예요. งั้นในวิหารของคนโรมนะคะตอนที่เขากราบไหว้รูปเคารพเนี่ยสิ่งที่จำเป็นอย่างมากสำหรับพวกเขาก็คือหมู 여러분 많은 재물 중에 소도 있지만 돼지를 주로 우상 섬기는 사람들은 많이 드리는 거예요. จริงๆในบรรดาของถวายนะคะก็อาจจะมีวัวด้วย แต่ว่าหนึ่งในของถวายที่ผู้คนมักจะใช้กันมากๆเลยก็คือหมูด้วยเช่นเดียวกัน 그 이유는 เหตุผล 값이 싼 이유도 있지만 ก็อาจจะเป็นเพราะว่าราคาถูก 하나님이 율법에 부정한 동물로 인정한 그거를 그들은 제물로 삼는 거야. แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเพราะเขารู้จากพระคัมภีร์ว่าในพระคัมภีร์เนี่ยหมูถือเป็นของที่เป็นมลทินสำหรับพระเจ้าเขาก็เลยเอาสิ่งเนี้ยมาเป็นเครื่องถวายบูชาให้กับรูปเคารพของพวกเขา 그러니까 사단이 하는 일은요 งั้นงานที่ซาตานทำค่ะ 거의 반대예요, 반대. ทั้งหมดแทบจะตรงข้ามกับพระเจ้าหมดเลย 그 바다의 의미는 뭐지요? แล้วความหมายของทะเลล่ะทะเลคืออะไร 바다는요 성경에서 얘기할 때는요 ทะเลนะคะเมื่อพูดในพระคัมภีร์ 악한 영 귀신이 존재하는 곳이 바다로 표현돼요. คือบอกว่าเป็นสถานที่ที่พวกวิญญาณชั่วพวกผีอยู่ที่นั่นนั่นคือทะเล 여러분들 예수님이 바다 위를 걸어가신 거 나오잖아요. มันจะมีบทในพระคัมภีร์บทหนึ่งที่บอกว่าพระเยซูทรงดำเนินบนทะเล 그때 제자들이 보고 뭐라 그랬어요? แล้วในตอนนั้นเหล่าสาวกเห็นแล้วเหล่าสาวกพูดว่าอะไร 귀신이 오는 것처럼 บอ 봤다니까요. กว่าเห็นพระองค์เป็นผีเดินมา 왜냐? เป็นผีเดินมา 그 ทำไม 사람들 생각에는 귀신이 바다에 존재하니까 เพราะความคิดของพวกเขาคือเขาคิดว่าทะเลเนี่ยถือเป็นสถานที่ของบรรดาผีพวกผี 육신의 몸을 입고 오시는 예수님이 아니라 แล้วที่เขาเห็นเนี่ยไม่ใช่พระเยซูนะที่มาเป็นบังเกิดเป็นกายเนื้อหนังเป็นมนุษย์ 귀신이 오는 걸로 당연히 착각한 거지요. แล้วก็เข้าใจผิดคิดไปเองว่าเนี่ยที่เดินมาเนี่ยเป็นผี 여러분 사람이 바다 위를 걸었다. มนุษย์เดินบนทะเล 이게 기적이에요? นี่เป็นปาฏิหาริย์เหรอ 사람이 바다 위를 걸은 건 기적이 아니에요. จริงๆการที่มนุษย์เดินบนทะเลไม่ใช่ปาฏิหาริย์ 사람이 땅 위를 걸을 수 있다는 그게 기적이에요. การที่มนุษย์เดินบนพื้นดินได้ต่างหากที่เป็นปาฏิหาริย์ 우리가 땅 위를 걸으면서 일상을 살고 있다는 이게 การ 기적이라니까요. ที่พวกเราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกเนี่ยค่ะดำเนินบนแผ่นดินแล้วมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยคือปาฏิหาริย์ 바다는 배 타고 가는 거예요. การส่วนทะเลนั้นก็เป็นการที่นั่งเรือไปล่องเรือไป
예수님이 바다 위를 걸을 수 있었던 건 นั้นการที่พระเยซูคริสต์สามารถดำเนินบนทะเลได้ 그분이 하나님이라는 증거로 걸으신 นี่คือ 거예요. หลักฐานที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์เดินโดยความเป็นพระเจ้า 욥기 9장 8절에 보면 ถ้าเราดูในพระธรรมโยบบทที่ 9 ข้อที่ 그가 홀로 하늘을 펴시며 바다 물결을 밟으셨다 8 그랬어요. ได้บอกเอาไว้แบบนี้ว่าผู้ทรงกลางฟ้าสวรรค์ออกแต่พระองค์เดียวพระองค์ทรงย่ำคลื่นทะเล 하나님이 누구냐? 바다 물결을 펴신 분이고 바다 위를 밟으시는 분이 하나님이에요. นั้นสำหรับพระองค์พระเจ้าคือใครคะคือผู้ที่เป็นผู้ที่กลางฟ้าสวรรค์ออกและเป็นผู้ที่ทรงย่ำบนคลื่นทะเล 그 하나님의 아들로 오신 하나님이신 예수님은 พระเยซูที่เสด็จมาเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้านั้น 바다 위를 걷는 건 기적이 아니라 일반적인 거예요. การที่พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไม่ใช่ปาฏิหาริย์ค่ะมันคือเรื่องปกติเรื่องทั่วไปของพระองค์ที่พระองค์ทรงทำ 그럼 창조주인 하나님이 바다 위를 걷는 것 게 일반적이면 งั้นถ้าเกิดว่าพระผู้สร้างเนี่ยได้ทรงดำเนินบนทะเลและการเดินบนทะเลของพระองค์เนี่ยเป็นเรื่องปกติทั่วไป 우리는요 พวกเรา 땅 위를 걷는 게 기적이에요. การที่เดินบนแผ่นดินนี้นั่นแหะคือปาฏิหาริย์ 여러분 여기서 우리라는 존재를 우리가 이해해야 돼 งั้น 이게 ในตรงนี้ค่ะเราต้องเข้าใจคำว่าพวกเรานะคะในพวกเรา 우리를 열심히 노력해서 우리를 개선시키고 우리를 발전시켜서 우리가 변화되는 게 아니에요. พวกเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นเพราะว่าพวกเราพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็เปลี่ยนไปไม่ใช่แบบนั้น 우리를 진짜 변화시킬 수 있는 능력은 어디서 나오느냐? เพราะว่าฤทธานุภาพที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงเราได้จริงๆเนี่ยมาจากที่ไหน 죽었다 살아나는 거예요. มาจากการที่เราตายไปแล้วแล้วกลับมามีชีวิต 이거 다 죽은 거예요. ทั้งหมดนี่คือการตายหมดเลยค่ะ 살아 있어서는 할 수 있는 게 เรื่อง 아니에요. นี้ถ้ายังคงมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้ 내가 살아 있으면서 방주를 만들 수 ถ้าเรา 없어요. ยังคงมีชีวิตของเราอยู่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะสร้างเรือได้ 내가 살아 있으면서 내 사랑하는 육신의 내 아들을 바칠 수 ถ้า 없어요. เรายังคงมีตัวเองอยู่เราไม่สามารถถวายลูกอันเป็นที่รักของเราได้ 하나님의 은혜로 말미암아 그리스도와 함께 십자가에 죽었다라고 오실 그리스도와 함께 죽었다라고 믿어지니까 할 수 있는 일들이에요. แต่นี่คือเรื่องราวที่เราสามารถทำได้ เพราะว่าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้สิ้นพระชนม์เพื่อเราแล้วเราอยู่ในพระคุณนั้นเราจึงทำเรื่องราวเหล่านี้ได้ 우리는 진짜 죽었다가 살아나야 돼요. เราจะต้องเป็นผู้ที่ตายไปแล้วค่ะแล้วก็กลับมามีชีวิต 그래서 결론적으로 보면 뭐냐? งั้นในบทสรุป 나를 따르라. พระองค์บอกว่าจงตามเรามาจงตามเรามาเถิด 여기서 너는이 중요한 거예요. 너는. นั้นในตรงนี้นะคะคำที่สำคัญก็คือคำว่า 누가 따라갈 수 있느냐 이거예요. ใครที่จะสามารถติดตามพระองค์ได้ 여기 보면요. ถ้าเราดูในตรงนี้นะคะ 우리의 수준을 알 수 있는데 귀신 들린 이웃이 있었어요. มันจะมีเหล่าเพื่อนบ้านนะคะที่ถูกผีสิง 이 귀신 들렸다는 것은 평생 시달린 거예요. 그죠? การที่ถูกผีสิงแปลว่าเขาทนทุกข์มาตลอดทั้งชีวิต 어느 날 갑자기 귀신 들리지는 않아요. มันไม่ใช่ว่าอยู่มาวันหนึ่งผีก็มาสิงเลย 귀신 들릴만 하니까 들린 거예요. แต่เป็นเพราะว่าอยู่ในสภาพที่ผีสามารถสิงได้ผีก็เลยมาสิง 근데 이 땅에 그리스도가 오셔서 이 귀신 들린 것에 해방을 시켜 주셨어요. แล้วพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาในโลกใบนี้ค่ะตึงบนไม้กางเขนและรับนำการปลดปล่อยการหลุดพ้นมาสู่พวกเรา 그럼 이 이웃들은 이들을 축하해 줘야 되고 기뻐해야 돼요. แล้วเมื่อการปลดปล่อยมาถึงพวกเขาแล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นยังไงชื่นชมยินดีร่วมกับพวกเขาค่ะปิติยินดีให้กับพวกเขาเฉลิมฉลองกับพวกเขา 그리고 그 사람을 치유해 준 사람한테 감사해야 돼요. แล้วก็จะต้องขอบคุณด้วยคนที่ให้การเยียวยากับเขา 근데 정작 귀신 들린 이웃은 그렇게 하지 않았다니까요. แต่สำหรับคนเพื่อนบ้านที่ถูกผีสิงเนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบนั้น 오늘 34절에 보니까 ถ้าเราดูวันนี้นะคะในข้อที่ 34 그 지방에서 떠나시기를 강구하더라 그랬어요. คนทั้งเมืองค่ะพากันออกไปหาพระเยซูนะคะเมื่อพระองค์แล้วพวกเขาจึงอ้อนวอนพระองค์ขอให้พระองค์เสด็จไปจากดินแดนนี้เถิด 자기 그 귀신 들린 이웃을 เพื่อนบ้านของเขาถูกผีสิง 거기서 해방시켜주고 ดังนั้นที่พระองค์มาและนำการปลดปล่อยมาให้ 회복시켜줬는데 หรือฟื้น 감사와 축복과 기쁨이 아니라 ไม่ใช่มีการขอบพระคุณไม่ใช่มีความยินดีไม่เฉลิมฉลอง 오히려 그런 사람을 떠나가게 한 거예요. แต่กลับกลายเป็นบอกว่าขอให้พระองค์รีบออกไปรีบจากพวกเขาไป 이유는 뭐냐? เหตุผลคืออะไร 내가 살아가는데 내 경제에 손해가 되는 거예요. เพราะอะไรเพราะว่ากลัวว่าเศรษฐกิจหรือว่าการเงินที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยมันจะมากระทบกระเทือนสิ่งที่พวกเขามี
그러니까 내 이웃이 어떻든 상관이 없어요. 우리는 งั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเรา 나만 잘 살고 나만 문제 없으면 되는 거예요. แต่ว่าแค่ว่าถ้าเราไม่มีปัญหาเนี่ยก็พอแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยไม่เกี่ยว ถ้ามาทำความเดือดร้อนให้เราเนี่ยเราไม่เอา 예수님 시대나 지금 시대나 นั้นไม่ว่าจะเป็นยุคของพระเยซูนะคะหรือยุคของเรา 우리는 철저하게 자기 중심적으로 자기만을 위해서 산다니까요. เรามีศูนย์กลางที่ตัวเองอย่างมากเลย แล้วเราก็เลยใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเราเอง 그래서 이 시대는 누가 참된 이웃이냐? 이웃이 없는 거예요. นั้นจริงๆในยุคนี้ใครจะเป็นเพื่อนบ้านที่แท้จริงให้กับเรา ไม่มีเพื่อนบ้านที่แท้จริงเลย 옆집은 많아요. แต่คนข้างบ้านมีเยอะ 옆에도 있고 뒤에도 있고 옆집은 많다니까요. คนข้างๆข้างบ้านเราข้างเราข้างหลังเราเนี่ยข้างหน้าเรามีเยอะ 중요한 건 참된 이웃이 없는 거예요. แต่ที่สำคัญคือไม่มีเพื่อนบ้านที่แท้จริงเลย ไม่มีเพื่อนบ้านแท้สักคน 그럼 누가 참된 이웃이 될 수가 있느냐? แล้วใครล่ะจะมาเป็นเพื่อนบ้านแท้ให้กับเราได้ 내가 먼저 참된 이웃이 돼야 되는데요. คือการที่เราเองต้องเป็นเพื่อนบ้านที่แท้จริงให้กับคนอื่นก่อน 여러분 이웃을 사랑하고 싶지 않아서 사랑 안 하는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากรักเพื่อนบ้านเราก็เลยไม่รักเขา 약한 자를 감싸주지 못할 정도로 내가 약한 แต่เราอ่อน 거예요. แอถึงขั้นที่ไม่สามารถขอบพระคุณได้และไม่สามารถที่จะรักใครได้ 다시 말하면 우리는 이 옆에 이웃을 돌보지 못할 정도로 악하지만 그 악하기 이전에 중요한 건 뭐냐면 연약한 คือ 거예요. ชั่วร้ายก็จริง แต่ยิ่งกว่าชั่วร้ายคืออะไรพวกเราอ่อนแอมาก แม้จะรักเพื่อนบ้านเราก็ไม่สามารถที่จะรักพวกเขาได้ 여러분 여기 전부 다 행복한 이웃이랑 만나고 싶지 힘든 이웃이랑 만나고 싶어하는 사람 있어요? งั้นถ้าเพื่อนบ้านเราก็อยากพบเพื่อนบ้านที่มีความสุข แต่คงไม่มีใครอยากพบเพื่อนบ้านที่ลำบากแล้วก็เดือดร้อนถูกไหม 힘든 이웃을 도와줘야 되는데 도와주지 못하고 그냥 버려두는 거예요. นั้นเพื่อนบ้านที่ยากลำบากจริงๆเราต้องช่วยเหลือเขาได้ แต่เรากลับช่วยเหลือเขาไม่ได้เราก็เลยปล่อยเขาไว้ทิ้งเขาไว้แบบนั้น 그건 악한 건데 แล้วสิ่งที่เราทำแบบนั้นมันคือสิ่งที่ชั่วร้าย 악하기 이전에 먼저 뭐냐? แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงความชั่วร้ายนั้นของเรา 겉으로는 모르지만 속으로는 연약한 ภายนอก 거예요. ไม่รู้เป็นยังไงค่ะ แต่ภายในเป็นเพราะว่าเราอ่อนแอเราถึงทำแบบนั้น 그래서 우리가 ฉะนั้นพวกเรา 먼저 예수님이 얘기하는 너가 돼야 돼요. ฉะนั้นเราต้องเป็นเราก่อนต้องเป็นเราคนนั้นก่อนต้องเป็นเจ้าเนี่ยเจ้าคนนั้นก่อน 누가 너냐? เจ้าหรือว่าเราหรือว่าเธอเนี่ยคือใคร 제자가 돼야 돼요. 제자. คือเป็นสาวกก่อนนั่นเอง 여러분 제자가 아니면 예수님을 따라갈 수가 ทุ 없어요. กท่านถ้าไม่ใช่สาวกค่ะไม่มีทางที่จะติดตามพระเยซูไปได้ 세상에 실력 있고 힘 있는 사람들은요. คนในโลกถ้าเขามีอำนาจนะเขามีความสามารถ 다른 말로 하면 바리새인 서기관 종교자들은요. 예수님을 따라갔어요. หรือพูดง่ายๆคือเหล่าพวกฟาริสีธรรมาจารย์หรือผู้นำทางศาสนาพวกเขาเหล่านี้ติดตามพระเยซู 근데 그 사람들은 예수님의 그 지식을 쫓아간 거예요. แต่สิ่งที่เขาตามคือตามความรู้ของพระเยซู 예수님은 이 땅에 지식을 전하러 온 게 아니에요. แต่พระเยซูไม่ได้มาในโลกใบนี้เพื่อถ่ายทอดความรู้ 하나님이신 자신을 쫓아오려는 거고 그 사람을 예수님 자신을 쫓아가는 사람이 제자예요. คนที่ติดตามตัวตนของพระองค์ติดตามพระองค์จริงๆ คนเหล่านั้นคือสาวก 다른 말로 하면 이 제자는 หรือถ้าพูดอีกคำหนึ่งนะคะสาวก 우리 개인 곧 우리 개인인 교회예요. ก็คือคริสตจักรส่วนตัวของพวกเรา 예수님이 12 제자를 남기셨다는 얘기는 การที่พระเยซูคริสต์ลงเรือนะคะสาวก12คนเอาไว้ 이 땅에 그 제자들을 통해서 교회를 남기시겠다는 ห 거예요. มายความว่าผ่านทางโลกนี้เหมือนกันผ่านทางคริสตจักรพระองค์จะลงเหลือสาวกของพระองค์ต่อไป 제자가 곧 교회예요. นั่นสาวกเท่ากับคริสตจักร 그래서 세상과 구별된 거고 เพราะแบบนี้ถึงแตกต่างกับโลก 하나님은 그 교회를 중심으로 이 세상을 움직이시는 거예요. และโดยที่มีศูนย์กลางอยู่ที่คริสตจักรเนี่ยแหละพระเจ้าทำการขับเคลื่อนโลกนี้ 그 교회는 어떤 교회냐? แล้วคริสตจักรนี้เป็นคริสตจักรแบบไหน 공동체예요. เป็นคริสตจักรที่เป็นคอมมูนิตี้หรือชุมชน 이 땅에 유일한 복음의 공동체가 어디냐? 교회예요. ในโลกใบนี้ค่ะที่เป็นหนึ่งเดียวเป็นชุมชนของข่าวประเสริฐก็คือคริสตจักร 그래서 여러분들이 제자가 됐다는 얘기는 교회 속에 있다는 얘기고 การที่เราบอกว่าเราเป็นสาวกแปลว่าเราคือคนที่อยู่ในคริสตจักร 교회 속에 있다는 얘기는 먼저 교회에서 그 누구와도 공동체가 된다는 거예요. งั้นแล้วการที่เราอยู่ในคริสตจักรแปลว่าเราอยู่ในชุมนุมชนเนี่ยของข่าวประเสริฐแล้ว 이 사람만 예수님을 따라갈 수 있어요. แล้วมีเพียงแค่คนแบบนี้เท่านั้นค่ะที่จะติดตามพระเยซูคริสต์ไปได้ 예수님의 지식을 따라가는 게 아니라 ไม่ใช่ตามความรู้ของพระเยซู
예수님 자체를 쫓아가는 거예요. แต่ติดตามพระองค์ติดตามพระเยซูตัวตนของพระเยซูนั้น 그 한 사람을 통해서 แล้วผ่านทางหนึ่งคน 세상의 역사는 쓰여져 왔고 쓰여져 가는 거예요. ประวัติศาสตร์ของโลกดำเนินมาค่ะและก็จะดำเนินต่อไป 여러분 호텔에 가면 처음 딱 이 체크인을 하면 주는 게 있어요. อ่าเวลาที่เราไปโรงแรมแล้วเราไปเช็คอินจะมีสิ่งแรกที่เขาให้เรามา 그게 뭐냐? นั่นคืออะไร 웰컴 드링크. Welcome drink เครื่องดื่มต้อนรับ 웰컴 티를 줘요. 웰컴 หรือ 티를. Welcome tea ชาต้อนรับ 아주 나쁜 게 아니라 좀 수준 낮은 호텔 말고는 다 줘요. ก็ 웬만하면. ถ้าไม่ใช่โรงแรมที่บอกว่าโรงแรมแบบไม่ดังอะไรเท่าไหร่นะคะก็คือก็จะไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีให้หมดเลย Welcome drink 근데 아무리 좋은 호텔도 안 주는 게 있어요. แต่ว่ามันก็มีโรงแรมที่ดีมากนะคะแต่ว่าไม่ให้ Welcome drink ก็มี 웰컴 티는 주는데 ให้ Welcome tea 굿바이 티는 안 줘요. แต่ไม่ให้ Goodbye tea 줘도 되는데 ก็คือจริงๆให้ก็ได้ 환영했으면 나중에 갈 때도 잘 가라고 해야 될 거 จ 아니에요. ริงๆถ้าต้อนรับแล้วอ่ะตอนที่เราเข้ามาเวลาเราจะจากไปก็ต้องส่งด้วย 근데 웰컴 티는 주는데 굿바이 티는 안 준다니까요. ให้ Welcome tea แต่ว่าไม่ให้ Goodbye tea 여러분이 나중에 돈 벌어서 호텔 하면 ในอนาคตเราหาเงินแล้วเราไปโรงแรม 꼭 웰컴 티만 아니라 굿바이 티도 주는 호텔을 만드세요. ให้เราสร้างนะคะสร้างโรงแรมของเราก็ได้สร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างไม่ใช่แค่ให้ Welcome drink Welcome tea แต่ว่าให้ Goodbye tea พวกเขาด้วย 그럼 그 호텔은 자동적으로 아마 광고가 될 거예요. แล้วถ้ามีโรงแรมแบบนั้นเกิดขึ้นค่ะจะถูกโฆษณาอัตโนมัติเลยแน่นอน 이 얘기를 왜 했냐? แล้วทำไมอาจารย์ถึงพูดเรื่องนี้ 우리가요. 이 제자가 되기 위한 그 시작이 뭐냐? จุดเริ่มต้นที่เรามาเป็นสาวก 처음과 끝이 같아야 돼. ก็คือจุดเริ่มต้นกับจุดจบเราเหมือนกัน 우리가 처음에 환영하러 갔으면 ถ้าเรา 환영해 줬으면 มีการต้อนรับตอนแรกแล้ว 나중에 갈 때도 환영하면서 보내줘야 돼. ภายหลังเราก็ต้องส่งเขาด้วยความต้อนรับเหมือนกัน 이게요. 변함없는 삶인 거예요. นี่แหละคือชีวิตที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะคะ 그래서 우리가 그리스도를 믿는다는 건 알파요 오메가 되신 그리스도를 믿는 거예요. งั้นการที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์เราเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นอัลฟาและโอเมก้า 시작해서 เริ่มต้น 끝나는 것이 아니라 ไม่ใช่เริ่มต้นแล้วจบ 그리스도로 완성해 나가는 거예요. แต่เป็นการเริ่มต้นค่ะแล้วสมบูรณ์หรือสำเร็จโดยพระคริสต์ 그러면서 우리는 이렇게 되기 위해서 그리스도를 따라가는 삶을 사는 거예요. แล้วเพื่อที่จะเป็นแบบนี้ค่ะเราถึงต้องใช้ชีวิตเพื่อติดตามพระเยซูคริสต์ 승리하시는 여러분이 되시기를 예수 그리스도의 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรทุกท่านนะคะที่ทุกท่านจะได้รับชัยชนะในพระนามของพระเยซูคริสต์ 하나님 ในฐาน 감사합니다. ร่วมกันค่ะแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 그리스도를 따라가는 삶이 되게 하여 ขอให้พวก 주옵소서. เรามีชีวิตที่ติดตามพระเยซูคริสต์ 죽음을 체험한 새로운 생명을 깨닫는 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. เป็นชีวิตที่มีประสบการณ์กับความตายและมีประสบการณ์กับชีวิตใหม่ 알파요 오메가 되시는 시작과 완성 되시는 그리스도 안에서의 삶이 되게 하여 ขอเป็นชีวิต 주옵소서. ที่อยู่ในอัลฟาและโอเมก้าที่เป็นทั้งจุดเริ่มต้นและเป็นจุดที่ทำให้สำเร็จสมบูรณ์ 예수 그리스도 이름으로 ขอให้ถาม 기도드립니다. ทั้งหมดนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน